จากข้อมูลการสำรวจของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยพบว่าคนไทยกว่า 70% มองว่าอาหารเสริมคือของจำเป็นแต่อิงเชื่อว่าในขณะที่ตลาดโตความรู้ของผู้ซื้อหลายๆคนไม่ได้โตตามสิ่งนี้เนี่ยอิงสัมผัสได้จากคอมเมนต์แล้วก็คำถามต่างๆที่ชาวช่องทุกคนส่งกันเข้ามาเป็นประจำอาหารเสริมตัวนี้ดีไหมวิตซีกินแล้วขาวจริงหรือเปล่าอยากขาวกลูต้าช่วยได้ไหมคะบอกตรงๆว่าอิงไม่กล้าตอบเลยเพราะรู้ว่าตัวเองความรู้ไม่มากพอตอบผิดหรือตอบมั่วขึ้นมาเนี่ยหลายๆคนอาจจะเชื่อแล้วก็เอาไปทำตามถ้าไม่เวิร์กหรือว่าเกิดผลข้างเคียงขึ้นมาเนี่ยอิงคงรู้สึกผิดมากๆเพราะอย่าลืมว่าสกินแคร์เนี่ยแค่ทานะครับแต่ว่าอาหารเสริมเนี่ยคือกิน2 ปีที่ผ่านมานี้เนี่ยอิงเลยตั้งเป้าไปเรียนต่อเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการและอาหารเสริมแค่นั้นไม่พอนะครับเราตั้งทีมขึ้นมาเป็นทีมนักเคมีนักโภชนาการและ R&D ที่ช่วยเขียนสคริปต์ตรวจความถูกต้องเราสัมภาษณ์อาจารย์เราคุยกับบริษัทสกัดสารทั้งในและต่างประเทศเราฟังเรื่องจริงจากคนที่กินเกินจนสุขภาพพังและฟังจากเด็กรุ่นใหม่ในสายวิทยาศาสตร์ด้วยว่าพวกเขาอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรในวงการอาหารเสริมกฎหมายให้เข้มงวดมากขึ้นในการตรวจใช่ค่ะจะต้องนำเสนอออกมายังไงให้คนผู้บริโภคเข้าใจง่ายมากที่สุดอาจจะเป็นการชูตัวผลิตภัณฑ์นั้นจริงๆอะไรเงี้ยว่าเราเด่นกว่าแบรนด์อื่นยังไงทั้งหมดเนี่ยมันทำให้อิงเข้าใจแล้วว่าอาหารเสริมไม่ใช่ยาวิเศษไม่ใช่ตัวแทนมื้ออาหารและไม่ใช่คำตอบให้กับทุกปัญหาอย่างที่การตลาดทำให้เราเชื่อจากจุดนั้นเนี่ยเราตัดสินใจเอาทุกอย่างที่เรียนรู้มาลองทำเป็นเฟรมเวิร์กให้ทุกคนตรวจสอบอาหารเสริมได้ด้วยตัวเองเลยเราเรียกสิ่งนั้นว่า proven 5 เป็น5มาตรฐานหรือว่าเช็คลิสต์ที่พวกเราเชื่อว่าอาหารเสริมที่ดีควรมีให้ครบตัวแรกคือ purity อาหารเสริมต้องผ่านการตรวจสอบสารปนเปื้อนอย่างเข้มงวดในทุกล็อต R recommended dosage สารเนี่ยใช้ในปริมาณที่งานวิจัยรองรับไม่ใส่เยอะไปเพื่อให้ดูดีบนฉลากแต่ก็ไม่ใส่น้อยจนไม่เห็นผล O origin transparency อาหารเสริมต้องบอกแหล่งที่มาของวัตถุดิบได้ชัดเจนตั้งแต่ฟาร์มจนถึงขวดเพื่อให้รู้ว่าเรากินอะไรเข้าไปและมาจากไหน V คือ verified by nutritionist มีการส่งตรวจฉลากและปริมาณสารสำคัญกับ lab อิสระในทุกไตรมาสและทุกล็อตสุดท้าย efficacy tested ส่วนผสมควรมีผลทดสอบกับคนจริงใน in vivo clinical trials เพื่อดูผลลัพธ์จริงไม่ใช่แค่ทฤษฎีหลังจากที่เราสร้างเฟรมเวิร์กนี้ขึ้นมาเนี่ยก็มีเพื่อนๆทุกคนเข้ามาให้ความคิดเห็นแล้วก็เข้ามาเห็นด้วยกับพวกเราเยอะมากว่าอาหารเสริมที่ดีควรมีการทดสอบให้ครอบคลุมแบบนี้นี่แหละจนมาวันนี้นะครับพวกเราอยากจะขอท้าตัวเองอีกครั้งเพื่อสร้างแบรนด์อาหารเสริมที่ยึด proven 5 ทั้ง5ข้อเป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาสูตรนี่คือคำสัญญาว่าพวกเราจะทำสิ่งนี้ด้วยความโปร่งใสและความจริงใจเหมือนกับที่เคยพิสูจน์มาแล้วผ่านแบรนด์ Ingu Ingredients for You ซึ่งวันนี้สิ่งนั้นได้ต่อยอดมาเป็น In You Ingredients in You และผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่พวกเราตั้งใจทำแบบเต็มที่นะครับเพื่อพิสูจน์คอนเซปต์นี้ให้ได้นั่นก็คือ Asta Next Plusเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากความหาทำของพวกเราอีกแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตัวนี้เนี่ยเป็นการรวมดาวส่วนผสมสุดจึ้งจากวงการชะลอวัยอัพคุณภาพผิวและเสริมสุขภาพที่ดีแบบองค์รวมนะครับเป็นสินค้าที่ไม่ได้เริ่มจากการถามตัวเองว่าต้นทุนกับราคาขายห้ามเกินเท่าไหร่แต่ถามว่าถ้าจะใส่ให้ถึงโดสตามงานวิจัยเนี่ยต้องใส่เท่าไหร่ต่างหากเพราะเราอยากทำของดีที่เห็นผลได้ตามงานวิจัยจริงๆซึ่งหนึ่งใน Hero Ingredient ของเราเนี่ยก็คือ Astaxanthin 6 มิลลิกรัมหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงเลือกส่วนผสมนี้นะครับทั้งที่ในตลาดมันก็มีขายกันตั้งหลายตัวแล้วต้องเล่าก่อนว่าบนโลกนี้มันมี Astaxanthin ที่สกัดได้หลักๆเลยนะครับ3วิธีแรกคือสังเคราะห์ขึ้นมาในห้องแลบวิธีที่2คือสกัดจากสาหร่ายที่โตในห้องแลบและวิธีที่3คือสกัดจากสาหร่ายที่โตในธรรมชาติฟอร์มที่สกัดในห้องแลบเนี่ยเป็นแบบที่ราคาถูกที่สุดไม่มีวิจัยรองรับเรื่องผลลัพธ์และความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยตัดออกก่อนเลยแบบที่สกัดจากสาหร่ายในห้องแลบเนี่ยจริงๆพวกเราก็ชอบมากเพราะได้ค่าสารสำคัญที่สูงแล้วก็มีวิจัยสนับสนุนอยู่เยอะแต่คิดไปคิดมาก็ไม่รู้ว่าจะออกสินค้าที่ซ้ำกับหลายๆตัวที่มีอยู่ในตลาดแล้วไปทำไมมันไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรใหม่ๆให้กับผู้บริโภคเท่าไหร่นะครับหลังจากที่เกือบยุบโปรเจกต์ไปแล้วเนี่ยพวกเราก็เผอิญไปเจอกับทีมวิจัยจากชิลีเขาเพิ่งได้สิทธิบัตรเทคโนโลยีในการปลูกและสกัดแอสตาเป็นการปลูกในธรรมชาติ 100% เพื่อให้ได้โปรไฟล์สารสำคัญพิเศษที่มีวิจัยใหม่ๆออกมาชี้ว่าจึ้งกว่าแอสตาทั่วไปที่เคยมีมาเรียกว่า Clear Sky Technology นะครับเป็นการปลูกแอสตาในทะเลทรายที่ NASA
รับรองแล้วว่าเป็นพื้นที่ที่แห้งที่สุดบนโลกใบนี้บางบริเวณของพื้นที่เนี่ยไม่ได้มีฝนตกมาหลายร้อยปีแล้วไม่มีเมฆไม่มีเมืองไม่มีแม้แต่สัตว์อะไรเลยที่อยู่รอดได้นะครับมีเพียงบ่อน้ำแร่จากเทือกเขาแอนดีสที่บริสุทธิ์มากๆและแสงแดดที่ส่องเต็มตลอดทั้งปีสภาพแวดล้อมที่ธรรมชาติเนี่ยออกแบบมาเพื่อการสร้างแอสตาโดยเฉพาะด้วยสภาวะที่แห้งและร้อนจัดแบบสุดขั้วนะครับทำให้สาหร่ายแดงตัว Haematococcus pluvialis ต้องเร่งทำงาน OT เพื่อสร้างแอสตาแซนตินเป็นสารสำคัญที่ช่วยปกป้องตัวของมันเองนี่แหละจากการโดนทำลายและก็เป็นสารที่ช่วยปกป้องร่างกายของพวกเราจากความเสียหายได้ด้วยจากสีเขียวธรรมดาเนี่ยสาหร่ายจะค่อยๆเปลี่ยนสีเป็นเหลืองแล้วก็กลายเป็นสีแดงเข้มขึ้นเรื่อยๆตามระดับของแอสตาแซนตินที่สะสมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องสิ่งที่อินมากๆเลยก็คือเรื่องเล่าของนักวิจัยชาวไร่แล้วก็เจ้าของโรงงานแอสตาที่นี่พวกเขาวิจัยมากว่า20 ปีนะครับแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยที่ได้สร้างของดีๆแบบนี้มาให้โลกได้ใช้อย่างหนึ่งที่อยากจะโน้ตไว้นะครับคือสาหร่ายตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ตัวที่จะได้แอสตาแซนตินมาแบบบริสุทธิ์ที่สุดในโลกอย่างที่หลายๆแหล่งเขามักจะใช้เคลมเพื่อแข่งกันนะครับแต่พวกเรามองว่าบริสุทธิ์ไม่ได้แปลว่าดีที่สุดเสมอความไม่บริสุทธิ์เนี่ยมันแปลว่ามีอะไรบางอย่างเข้ามาปนเปื้อนใช่ไหมครับแต่ถ้าสิ่งที่ปนเปื้อนเป็นสิ่งที่ดีล่ะโปรไฟล์ของแอสตาแซนตินจากแหล่งนี้เนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆติดมาด้วยอย่างเช่นเบต้าแคโรทีนซีแซนตินแคนตาแซนตินแล้วก็ลูเทนซึ่งมีวิจัยใหม่ชี้ว่าช่วยเสริมฤทธิ์ของกันและกันได้ดีมากๆเลยนะครับทำให้ปกป้องร่างกายแล้วก็ผิวของเราได้แบบทวีคูณซึ่งทีมวิจัยเนี่ยเขาพบว่าโปรไฟล์นี้เป็นโปรไฟล์ที่เฉพาะเจาะจงกับสภาพอากาศและวิธีการปลูกที่ทะเลทรายอาตาคามาเท่านั้นไม่สามารถเรียนแบบได้ในห้องแลบที่ไหนก็ตามเพราะเป็นวิธีที่ธรรมชาติคัดสรรแล้วก็สร้างขึ้นมาด้วยตัวเองและสุดท้ายอย่าลืมว่าปริมาณของแอสตาแซนตินที่ผู้บริโภคได้เนี่ยก็คือ6 มิลลิกรัมเท่ากันนะครับไม่ได้เกี่ยวกับความบริสุทธิ์เลยเพียงแค่ของเราตัวนี้เนี่ยนอกจากจะได้แอสตา6 มิลลิกรัมแล้วยังได้สารต้านอนุมูลอิสระดีๆตัวอื่นๆเข้ามาด้วยซึ่งแน่นอนว่าแอสตาในปริมาณ6 มิลลิกรัมก็มีงานวิจัยสนับสนุนอยู่ค่อนข้างเยอะเลย 4-6 สัปดาห์สามารถช่วยลดริ้วรอยตีนกาเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวแล้วก็ลดการระเหยของน้ำออกจากผิวได้ 8-10 สัปดาห์ช่วยปกป้องผิวจากความเสียหายของแสง UV ที่ทำให้ผิวคล้ำทำให้คุณภาพผิวโดยรวมดีขึ้นและยังมีวิจัยเรื่องการบำรุงสายตาเสริมภูมิคุ้มกันรักษากล้ามเนื้อเวลาออกกำลังกายและวิจัยเบื้องต้นก็ชี้ว่าสามารถช่วยบำรุงสมองเพิ่มความเร็วในการตอบสนองแล้วก็ช่วยเรื่องความจำได้ด้วยจริงๆวิจัยชี้ว่าตัวนี้กินได้มากสุดวันละ12 มิลลิกรัมเลยนะครับแต่แน่นอนว่าส่วนผสมของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่ตัวเดียวเพราะแนวคิดของเราเนี่ยคือไม่ได้อยากให้คนกินแค่อย่างเดียวแล้วจบเลยเหมือนในธรรมชาติเนี่ยผักผลไม้หรือว่าอาหารอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ได้ให้สารอาหารแค่อย่างเดียวแต่เขาให้มาเป็นทีมเพื่อเสริมกันและกันแล้วทำให้สุขภาพองค์รวมดีขึ้นเราใส่ CoQ10 มาให้30 มิลลิกรัมเต็ม max dose ที่ อย.อนุญาตเลยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอีกตัวหนึ่งที่ดีมากๆซึ่งเชื่อเลยว่าอิงพูดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะมีคำถามว่าสารต้านอนุมูลอิสระมันคืออะไรกันแน่เป็นคำหนึ่งที่วงการเนี้ยโยนใส่คุณบ่อยมากมันเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอิงจะอธิบายให้ฟังแบบเข้าใจง่ายสุดๆม้วนเดียวจบก่อนจะไปต้านอนุมูลอิสระเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าอนุมูลอิสระเนี่ยมันคืออะไรกันแน่เขาคือตัวร้ายที่มาจาก2แหล่งหลักๆนะครับมาจากภายนอกหรือภายในนอกร่างกายเนี่ยมาจากแสง UV แล้วก็มลภาวะต่างๆส่วนในร่างกายก็อาจจะเกิดจากความเครียดเรื้อรังนะครับในเชิงเคมีเนี่ยอนุมูลอิสระคือตัวที่มีอิเล็กตรอนหายไปตัวหนึ่งเหมือนกับคนที่ถุงเท้าหายไปข้างหนึ่งนะครับซึ่งเขาก็จะนิสัยไม่ดีแล้วก็ไปแย่งถุงเท้าจากเซลล์อื่นๆที่มีถุงเท้าครบ2ข้างเมื่อเซลล์พวกนั้นถูกแย่งถุงเท้าไปเนี่ยเขาก็จะไปแย่งถุงเท้าจากเซลล์ข้างๆต่อไปอีกเรื่อยๆเกิดเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ของการแย่งกันไปเรื่อยๆซึ่งสิ่งนี้แหละนำไปสู่ปัญหามากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นความเหี่ยวย่นความเสื่อมของร่างกายหรือว่าแม้แต่มะเร็งร่างกายของเราเนี่ยถึงต้องการสารต้านอนุมูลอิสระเพราะว่าเขาจะเป็นตัวที่มีถุงเท้า3ข้างสามารถแบ่งถุงเท้าข้างที่3ไปให้กับเซลล์หรือว่าอนุมูลอิสระที่มีถุงเท้าอยู่แค่ข้างเดียวร่างกายของพวกเราเนี่ยผลิตสารต้านอนุมูลอิสระได้เองนะครับแต่ลดลงเวลาที่เรามีอายุมากขึ้นบวกกับการที่ใช้ชีวิตที่มีความเครียดสูงเจอแดดเจอมลภาวะเยอะทำให้ควรหามาเสริมอย่างเช่น CoQ10 หรือว่า Astaxanthin ในตัวนี้นะครับนอกจากนี้เนี่ยเราก็มี Grape Skin แล้วก็ Grape Seed Extract ให้ด้วยนะครับเป็นตัวที่มีสารต้านอนุมูลอิสระดีๆอย่างเช่น Proanthocyanidins แล้วก็ Resveratrol แล้วก็ยังมีชาเขียวจากเชียงรายด้วยนะครับที่มีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างเช่น EGCG แล้วก็ ECG สุดท้ายเนี่ยเราก็ใส่วิตามินบางตัวที่คนไทยหลายๆคนมักจะขาดกันอันนี้มาจากความต้องการส่วนตัวเลยนะครับเพราะว่าอิง
เป็นคนที่กินผักและผลไม้ค่อนข้างน้อยภูมิคุ้มกันตกแล้วก็ไม่สบายบ่อยเราเลยใส่วิตามินซีรูปแบบไลโพโซมหรือว่าห่อหุ้มไขมันพิเศษทำให้เขาเนี่ยดูดซึมได้ดีขึ้นแล้วก็ไม่กัดกระเพาะกินแล้วไม่ขึ้นไส้ด้วยนะครับตัวนี้ให้มา 134.5 มิลลิกรัมซึ่งเป็นตัวเลขที่ฟังดูเอเลี่ยนมากแต่มีเหตุผลมากๆเพราะว่าอิงคำนวณแบบย้อนหลังมาตัวนี้ดูดซึมได้ 67% นะครับแปลว่าร่างกายของเราจะได้รับสิ่งนี้90 มิลลิกรัมเป๊ะๆตรงกับค่า recommended dietary allowance หรือว่าค่าที่ร่างกายของเราควรจะได้รับใน1วันไม่มากไปไม่น้อยไปพอดีเป๊ะนอกจากนี้ก็มีวิตามินดีมาให้2มิลลิกรัมหรือว่า200 IU จริงๆ recommended dietary allowance หรือว่าปริมาณที่เราควรจะได้รับใน1วันเนี่ยก็คือ600 IU นะครับแต่ในนี้ใส่มาให้ได้200เพราะว่าเป็น max dose ที่อย.ไทยอนุญาตแล้วอิงรู้ว่างานวิจัยชี้ว่าคนไทยเกิน 50% ขาดวิตามินดีก็เลยอยากจะใส่มาให้นิดหน่อยก็ยังดีนะครับเพื่อช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยไม่ขาดมากจนเกินไปถ้าร่างกายขาดวิตามินดีเนี่ยจะทำให้เกิดการอ่อนแอแล้วก็ภูมิคุ้มกันตกได้สุดท้ายเนี่ยก็ใส่วิตามินอีในฟอร์มพิเศษมาให้ด้วยนะครับที่มีงานวิจัยสนับสนุนว่าสามารถทำงานร่วมกับแอสตาแบบมี synergistic effect พูดง่ายก็คือเสริมประสิทธิภาพและการดูดซึมของแอสตาในนี้ได้ด้วยซึ่งน้องคนนี้เรามั่นใจว่าได้ทำให้ผ่านทั้ง5เกณฑ์กฎเหล็ก proven 5ที่เราได้ตั้งไว้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น purity ผ่านการตรวจสารปนเปื้อนอย่างเข้มงวดในทุกล็อต recommended dosage ใช้ในปริมาณที่มีงานวิจัยรองรับว่าปลอดภัยและได้ผลจริง origin transparency มีแหล่งที่มาของวัตถุดิบชัดเจนตั้งแต่ฟาร์มถึงขวด verified by nutritionist มีการส่งตรวจฉลากและปริมาณสารสำคัญกับห้องแลบอิสระโดยนักโภชนาการในทุกล็อตและ efficacy tested มีผลการทดสอบบนคนจริงแบบ in vivo clinical trials ใดๆคืออิงอยากให้ทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้เนี่ยลองนำ proven 5ไปใช้กับตัวเองได้นะครับไม่จำเป็นต้องซื้อของ InU เลยก็ได้นะครับถ้าเกิดรู้สึกว่าตัวนี้ยังไม่ได้ตอบโจทย์กับปัญหาของเราเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยคือการมีความรู้เพื่อเป็นเกราะป้องกันให้กับตัวเองในการเลือกซื้อและสุดท้ายเนี่ยอิงอยากจะฝากเอาไว้เลยนะครับว่าอาหารเสริมไม่ใช่ยาวิเศษไม่ได้ทดแทนอาหารหรือยารักษาโรคและใครก็ตามที่มีโรคประจำตัวหรือว่าตั้งครรภ์อยู่เนี่ยก็ควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานด้วยนะครับโปรเจกต์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งความตั้งใจของพวกเราและการที่อยากจะทำผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพที่ดีให้กับคนไทยได้ใช้ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ซื้อไปลองแล้วกินแล้วเห็นผลเป็นยังไงบ้างก็มาคอมเมนต์หรือว่ามาฟีดแบ็กให้พวกเราฟังกันด้วยนะครับตื่นเต้นมากๆเลยเพราะเป็นโปรเจกต์ที่ทำมาเกือบ2 ปีแล้วยังไงก็ขอฝาก InU ไว้กับทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเช่นเคยที่ให้อิงแล้วก็ทีมงานทุกคนเนี่ยได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนทุกคนนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย